พร้อมกันนะคะได้ Four of Cups ค่ะได้ Knight of Cups นะคะเป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่ตรงหน้าคุณอยู่แล้วคุณไม่สามารถตัดสินใจได้คุณรู้สึกลังเลโลเลนะสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั่นแหละค่ะคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณคุณอาจจะมีคนที่ชอบอยู่ในใจหรือว่าคนที่คุณนั้นคิดถึงอยู่ในตอนนี้ว่าเขาชอบคุณไหมนะคะคนนั้นแหละค่ะคือเนื้อคู่ของคุณสัญญาณที่จะเปิดให้เขาได้รับรู้ก็คือการแสดงออกว่าคุณนั้นชอบแล้วก็สนใจในตัวเขามันจะเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะมีโอกาสไหมที่จะสำเร็จ The Magician มีโอกาสมากๆแล้วเขาจะได้เริ่มต้นสถานะที่ชัดเจนมั่นคงต่อกันคุณอาจจะเป็นฝ่ายต้องสารภาพรักกับเขาก่อนนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการเพราะคุณคือเจ้าของการกระทำของตัวเองและคุณสามารถกำหนดอนาคตของคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ค่ะ